สวัสดีครับมาพบกับและจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับแล้วก็ลบลายน้ำคือมันเป็นโปรแกรมที่ไม่มีมันมีเครดิตนะครับถ้าเราใช้ตัวเวอร์ชันฟรีแต่ตัวเนี้ยมันสามารถลบเครดิตออกได้ไม่เหมือนตัวคลายมาสเตอร์นะครับที่ผมใช้อยู่วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการลบเครดิตของตัว InShot นะครับก็เวลาสร้างวิดีโอมันเนี่ยสร้างวิดีโอมันปุ๊บเนี่ยครับมันจะมีลายน้ำนะครับมีหรือตัวเครียดเครดิตก็ได้นะครับอยู่ด้านขวาล่างนะครับถ้าเป็นบางโปรแกรมอย่างที่ผมใช้คาร์มาสเตอร์บ่อยจะเป็นขวาบนแต่คาร์มาสเตอร์มันลบไม่ได้นะถ้าจะลบต้องเสียตังค์อย่างเดียวตัวนี้มันสามารถลบได้เลยเราไม่เสียตังค์นะครับเราก็กดแล้วเขียนว่าลบฟรีตรงนี้เท่านั้นนะครับปั๊บแล้วก็รอนิดนึงนะครับมันก็จะมีโฆษณาให้เราดูครับข้างล่างมันจะรางวัลจะมาภายในอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ดูเนี่ยก็ดูป้ายป้าปั๊บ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 เรียบร้อยนะครับพอดูปบจบแล้วแล้วก็กดกากบาทด้านขวานะครับปั๊บเข้าไปหนึ่งทีเห็นไหมครับลายน้ำหายแล้วแล้วก็สามารถเซฟโดยไม่มีลายน้ำเข้ามาได้นะครับง่ายไหมครับก็แนะนำไว้นะครับพอดีหลายโปรแกรมมันชอบมีเครดิตต้องค่อนข้างรำคาญนะครับเราก็ไม่อยากเสียตังค์เนาะเราก็อยากจะใช้ฟรีนะครับแต่คือบางอันเนี่ยตัวที่เป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ยลูกเล่นมันจะน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับแต่น้อยกว่าไม่พอครับยังติดเครดิตมาให้บางทีมันก็ตัวใหญ่เกินครับนิดๆหน่อยๆก็พอละอันนี้มาลบอะไรเลยก็เลยแนะนำตัวนี้นะครับลองไปดูมันก็ตัดต่อเครื่องมือจะสู้คลายมาสเตอร์ไม่ได้นะครับแต่มันก็ลบลายน้ำได้อันนี้นะครับวิธีการลบลายน้ำอย่างเดียวนะครับสำหรับใครอยากวิธีการใช้งานเดี๋ยวถ้ามีคนดูเยอะเดี๋ยวทำเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้สวัสดีครับ